อเน้นย้ำครับ4 รอบการทำแพรแสวงเครื่องเข้าลำน้ำมันดีเนี่ยนั้นเน้นย้ำความปลอดภัยในการขี่แพรของเรามันไม่ได้100%แต่มันก็ร้อยนั่นแหละแต่ว่าแค่ประคองเข้าใจไหมการปัดระวังต้องการหัวหน้าออกปืนมากไว้คนนึงก็จะมาด้านขวาด้านซ้ายด้วยกันสลับมาให้กันด้านขวาก็ได้ด้านซ้ายก็ได้ครับป้าโอ้เน้นย้ำการตรวจการครับเงียบเราจะไปทางไหนแล้วป้าจบแล้ว